กินกับมาสักทีละดูดาวโอ้โหโฟโต้โฟทอมดูดาวเขามากับอารมณ์ที่หน้าต่างงานเราตัวที่บันไดเหรอตอนนี้ผมจะดูข้างหน้าผมว่าจะผีแล้วแค่คนไรเหลือเวลาออกเลยลงหมือคนหนาเราหนึ่งฟองจากฟองสองเป็นไงที่มันมานี้เหรอฟองสองก็สามไปเราสามรถไฟกับเราเส้นไหนนะขนาดอยู่ได้บรรลุเลยเนี่ยถ้าไปได้มาแตกเนี่ยที่จะไปจงอันนั้นเลยจงพุ่งมีกันพุ่งแบบบอขาไม่โจ้หรอกผมจะไปแฟนผมจะไปผมจะได้กำ2 โล 3 โลมันได้พอดีเลย1 โมงร้อยเขาไปกินเหล้าหรอเขาไปนั่งพูดไม่ได้ตักไหมกันนะดูอันนั้นมันยาวอ่ะไอ้สายหน้าครับยาวไปก็แต่ว่าขอเบอร์3 เบอร์ 4มันก็แหละมันยาว3ได้เด็กนี่ตัวใหญ่มันก็ตัวน้อยเดี๋ยวไปเถอะเดี๋ยวอ้อมดีกว่ามีคนเก่าโคตรประแขนตัวฟรีของวันนี้น่าจะใส่เบอร์ผมใส่ดูเกือบเฮ้ยคิดหายไอ้คิดว่ามันไม่ใหญ่ตัวใหญ่มากเอาเลี้ยงหนักไหมหนัก